นี้ก็หลังสงกรานต์แล้วเรารถไปล้างกันดีกว่านี่ผมล้างแล้วรอบนึงนะคราบแป้งออกไปเยอะอยู่ไม่อยากก็คือมันกลัวสีมันซีดผมเลยล้างไปก่อนรอบนึงแต่เดี๋ยวเก็บรายละเอียดผมไม่ได้คาแคร์เขาพวกล้างพวกภายในเพราะภายในผมล้างไม่เป็นล้อผมก็ไม่มีสแตนตั้งก็จะดูตามเลยก็นะร้านนี้ผมก็ไม่เคยไปนะแต่พี่ผมแนะนำล้างแค่100 เดียวช่วงนี้จนครับถนนขาวโพลนเลยครับแป้งเต็มถนนเลยไม่ว่าเลยเนี่ยดูแป้งเต็มขอบทางเลยไปเกี่ยวพอดีเลยน้ำมันจะหมดอีกแล้ววันของการน่ะผมใส่โชเอกใส่เรียวใบมุมกล้องมันเลยผิดนิดหน่อยนะครับอ๋อเจอแล้วร้านล้างรถอ๋อโอเค1,000ยอดเจอทำแต่เช้าเลยเฮ้ยเหนื่อยค่ะแค่อ๋อนู่นถึงแล้วนะครับร้านล้างรถเราครับเรามาเอารถเราขึ้นแล้วนะครับล้างรถแล้วฝนก็ตกเลยนะครับเนี่ยครับโคตรเร็วครับมาล้างรถปุ๊บฝนตกปั๊บนี่แต่ดียังตกก็ไม่หนักเป็นน้ำยาเคลือบหลุดหมดเลยเจอฝน
อะไร100คุณเพื่ออะไรฝ่าจงไปนี้แม้ไม่ได้ค่าใดอย่าพยายามมุ่งเข้าไปเธอที่เขาควรจะเดินไปกดตัวเองจากครั้งที่สองฝ่าจงไปนี้100 บาทผมครับประวัติศาสตร์แล้วตั้งแต่พรุ่งนี้ได้ล้างเองอีกรอบนึงเหนื่อยยิ่งนะประวัติศาสตร์โอ้โห100 บาทเพื่ออะไรถามหน่อยล้างเพื่ออะไรเนี่ย100นะ